กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฉบับที่15ระวังพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายงานฝนฟ้าอากาศกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข่าวสารกันเลยครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่11ระวังพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นมีผลกระทบถึงวันที่6เมษายน2564วันที่4เมษายน2564เวลา 05:00 น.นายณัฐพล ณัฐนสมบูรณ์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่15เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบถึงวันที่6เมษายน2564ข้อความว่าในช่วงวันที่5ถึง6เมษายน2564ประเทศไทยนะครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงนะครับอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมทั้งระวังอันตรายจากฟ้าผ่าในขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนไว้ด้วยนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับโดยจะมีผลกระทบดังต่อไปนี้นะครับวันที่5เมษายนนะครับภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์นะครับภาคกลางนะครับจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมรวมทั้งนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับภาคใต้นะครับจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับวันที่6เมษายน2564นะครับเริ่มจากภาคเหนือนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและหนองบัวลำพูนะครับมาต่อที่ภาคกลางนะครับจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับทั้งนี้นะครับ
เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับและจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนนะครับในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องกันหลายวันนะครับประชาชนนะครับสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับประกาศณวันที่5เมษายน2564เวลา 05:00 นนะครับและกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่5เมษายน2564เวลา 11:00 นนะครับครับนี่ก็เป็นอัปเดตพยากรณ์อากาศและเตือนพายุฤดูร้อนที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมได้เตรียมตัวระมัดระวังกันนะครับครับถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ